ได้เมืองเสฉวนครั้งนี้มีความชอบมักตั้งให้เป็นนายเป็นที่ท้ายอุ้ยมีศักดินา10,000นี่คือเป็นตำแหน่งใหญ่โตละศักดินา10,000นี่เป็นหนังสือของรับเป็นข้อรับสั่งเป็นรับสั่งแต่งตั้งเป็นนายใหญ่โตขึ้นไปมียศมีศักดิ์ใหญ่ขึ้นแล้วก็แต่งเป็นหนังสือของสุมาเจียวเองฉบับนี้ให้ไปแก่อุยกวนเข้าผนึกแล้วส่งให้แก่ผู้ถือหนังสือกลับไปแจ้งแก่เป็นนายณเมืองเสฉวนฝ่ายเป็นนายครั้นได้แจ้งในหนังสือข้อรับสั่งนั้นแล้วคือให้เป็นขึ้นเป็นที่ท้ายนี้มีศักดินา10,000ก็คำนับรับตามประเพณีฝ่ายอุยกวนแจ้งในหนังสือสุมาเจียวที่ให้มานั้นก็เอาให้แกเต็งนายก็ชี้ผนึกออกอ่านดูแจ้งในใจความว่าซึ่งจะทำการสงครามไปภายหน้านั้นจงบอกกล่าวพิทูลให้ทราบก่อนอย่าหูเบาแต่อำเภอใจให้ผิดด้วยขนบธรรมเนียมนี่หนังสือเท่านี้หนังสือของสุมาเจียวมีข้อความเท่านี้ถ้าจะว่าความจริงแล้วก็ถูกต้องสมควรโดยประเพณีขนบธรรมเนียมทุกประการแม่ทัพใหญ่ประการใดอย่างไรก็ตามจะทำการใดก็จะต้องบอกกล่าวพิทูลให้ได้ทรงทราบก่อนจะทำการนั้นด้วยอำเภอใจเนี่ยมิได้นะแต่สุมาเจียวก็มีหนังสือมาถึงเป็นไงเป็นความเพียงเท่านี้ซึ่งจะทำการสงครามไปภายหน้านั้นจงบอกกล่าวพิทูลให้ทราบก่อนอย่าหูเบาแต่อำเภอใจให้ผิดด้วยขนบธรรมเนียมความในหนังสืออย่างนี้แต่ว่าความเท่านี้จะเกิดหนักเบาแก่ใจของใครเพียงไรก็แล้วแต่ใจคนผู้นั้นอีกแหละก็ใจผู้ได้เสฉวนเป็นนายผู้เหนือกว่าจงโหยแล้วนะเป็นนายเห็นหนังสือเท่านี้ก็มีความน้อยใจทีเดียวก็จึงว่าเราก็ถือรับสั่งมาทำการถึงเพียงนี้ถ้าได้ท่วงทีที่จะทำการต่อไปจำเพาะแต่จะต้องเลยบอกกล่าวเพชรทูลก่อนอีกเล่าและเมื่อหนทางก็ไกลกว่าจะมีหนังสือรับสั่งตอบมาถึงนั้นก็จะช้าไปมิทันท่วงทีราชการเนี่ยจะไม่เสียไปหรือเป็นนายน้อยใจถึงกับว่ามาอย่างนี้เลยเป็นนายนั้นก็จึงให้คนถือหนังสือตอบไปทีเดียวว่าซึ่งข้าพเจ้ามาทำการครั้งนี้เป็นทางไกลแม้เห็นได้ท่วงทีแล้วจะงดไว้บอกมาให้ทูลก่อนจึงค่อยทำการต่อภายหลังนั้นจะไม่เสียการไปหรือสุดแต่ข้าพเจ้าได้ท่วงทีแล้วเมื่อใดจะรีบทำการสนองคุณเจ้าให้สำเร็จให้จงได้ซึ่งไม่ได้บอกมาให้แจ้งก่อนประการใดแม้ท่านจะเอาโทษแก่ข้าพเจ้าก็ตามเถิดแต่ข้าพเจ้าจะเอาข้อราชการของพระเจ้า10,000 ปีให้จงได้หนังสืออย่างนี้ของเป็นนายเนี่ยมันเป็นหนังสือทำลายตัวเองโดยแท้ทีเดียวหนังสือฉบับนี้ถูกส่งมาถึงสุมาเจียวครั้นสุมาเจียวแจ้งในความหนังสือเช่นนี้เข้าเนี่ยก็แน่นอนละสุมาเจียวคลางแคลงใจอยู่แล้วมีหนังสือไปกล่าวท้วงติงแต่เพียงเล็กน้อยแต่เป็นไงอ้างเป็นข้อใหญ่ใจความว่าจะไม่ต้องกราบไม่ต้องทูลก่อนละเมื่อเป็นชนิดสุมาเจียวก็มีความสงสัยยิ่งขึ้นอีกก็ปรึกษาด้วยกาอุ้มว่าเป็นนายมีหนังสือมาว่าจะทำการตามอำเภอใจตัวชนี้
นี่ก็เพราะมีใจกำเริบคิดประทุษร้ายต่อเราเป็นมั่นคงกาอุ่นท่านเห็นประการใดกาอุ่นก็จึงว่าถ้าเช่นนั้นขอให้มีหนังสือรับสั่งไปตั้งให้จงโหยเป็นที่ชูเต๋าคือให้ใหญ่กว่าที่เจงสายจงขุนก็จะมีใจกำเริบขึ้นถึงแม้ว่าเป็นนายจะตั้งตัวเป็นใหญ่ก็เห็นว่าจงโหยจะต้องมีมานะที่จะนิยอมเป็นน้อยถ้อยทีจะต้องขัดแข็งกันอยู่ดีร้ายก็จะเกิดวิวาทกันขึ้นเองและจงตั้งอุยกวนให้เป็นผู้กำกับทหารทั้งสองกองนี่แผนการของกาอุ่นเช่นนี้จะว่าอย่างไรให้สิงทั้งสองห้ามหันกันเองหรืออย่างไรอย่างไรก็ตามแต่สุมาเจียวเห็นชอบละก็แต่งหนังสือให้คนถือไปถึงจงโหยให้เป็นใหญ่และถึงอุยกวนให้เป็นผู้กำกับทหารทั้งสองกองแหละหนังสือไปถึงจงโหยเนี่ยเป็นความว่าตัวท่านยกพลทหารมาทำการครั้งนี้ก็มีชัยชนะแต่ข้าศึกไว้เกียรติยศของพระเจ้าโจหวนให้ปรากฏมีความชอบมากให้ท่านเป็นที่ชูเต๋ามีศักดินา10,000เถิดนี่หนังสือไปตั้งจงโหยได้แจ้งหนังสือที่นั้นก็คำนับตามประเพณีแล้วจงโหยเนี่ยก็เรียกเกียงอุยศิษย์เอกหกหลงของเบ่งแห่งเสฉวนซึ่งบัดนี้มาสามิภักดิ์อยู่กับจงโหยนี่แหละจงโหยเรียกเกียงอุยมาปรึกษาทีเดียวว่าบัดนี้เป็นไงตีด้วยเมืองเสฉวนมีความชอบมากสุมาเจียวก็ตั้งให้เป็นที่พายอุ๋ยแล้วก็มีกรามารับสั่งมาตั้งเราภายหลังผู้มีความชอบน้อยนี้ให้เป็นที่ชูเต๋าอย่างนี้ชรอยสุมาเจียวจะมีความสงสัยเกรงงายอยู่จึงกลับมาแต่งเราขึ้นทางนี้ปรารถนาจะเอาใจเราไว้แม้ว่าเป็นงายเป็นขบฏจะได้ให้เราขัดแข็งไว้นั่นเองประการหนึ่งก็ตั้งให้อุยกวนเป็นผู้กำกับทัพเช่นนี้เราทางนี้ก็เพื่อจะให้ระวังเป็นงายเป็นมั่นคงหาได้แต่งตั้งมาโดยสุจริตไม่หรือท่านเห็นประการใดเกียงอุยก็ตอบว่าข้าพเจ้าก็รู้อยู่แต่ก่อนมาว่าเป็นงายคนนี้เป็นบุตรชาวนาตระกูลต่ำช้าอยู่หรอกครั้งนี้วาสนาเทวดาช่วยบอกให้ยกไปทางอินเป๋งจึงได้เมืองเสฉวนถึงมากทว่ากระนั้นก็ดีแม้ข้าพเจ้ามิมารบพุ่งติดพันอยู่กับท่านณที่นี่ก็ที่ไหนเป็นงายจะได้เมืองเสฉวนง่ายๆความชอบนั้นก็จะกลับได้แก่ท่านเป็นมั่นคงอีกบัดนี้เป็นงายสำคัญว่าทำการด้วยปัญญาความคิดของตัวจึงมีใจกำเริบบังอาจแต่งเล่าเสี้ยนให้เป็นที่แถวกีจงขุนตามอำเภอใจเองมิได้ยำเกรงหมาอุปราชทางนี้ปรารถนาจะเอาใจอาณาประชาราษฎรให้มีความสรรเสริญรักใคร่ตัวด้วยตัวหวังจะเป็นใหญ่ซึ่งสุมาเจียวมหาอุปราชมีความสงสัยในเป็นงายนั้นชอบอยู่แล้วเกียงอุยกล่าวไปโดยถูกโดยควรชนิดแล้วก็ใส่ไฟเป็นงายไปด้วยในทีเลยทีเดียวละจงหัวได้ฟังเกียงอุยเจรจาก็โดยสุภาพโดยจริงอย่างนี้ก็เชื่อถือมีความยินดีไม่ได้รังเกียจประการใดเลยเกียงอุยนั้นก็จึงพูดต่อไปว่าข้าพเจ้าจะเจรจาความรับด้วยทั้งสักสิ่งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ชอบกลด้วยฐานทั้งปวงเนี่ยยังละเล่าละลุมอยู่เกลียดจะว่าเพ่งพลายไปจะเสียการเกียงอุยกล่าวดังนี้จงโหยก็ขับฐานออกไปข้างนอกเกียงอุยก็เอาแผนที่เมืองเสฉวนออกให้แก่จงโหยแล้วก็บอกว่าแผนที่อันนี้ขงเบ่งมหาอุปราชได้ให้แก่เล่าปีแต่แรกที่มาอยู่ด้วย
เล่าปีได้แผนที่นี้จึงคิดอ่านทำการได้เมืองเสฉวนแต่ถึงกระนั้นก็ได้ความยากลำบากนะไม่ใช่จะได้ง่ายเพราะหนทางน่ะเป็นซอกห้วยทางเขาคับขันนะนี่แหละหรือเต็งนายได้เมืองเสฉวนแล้วจะไม่คิดกำเริบเพราะว่าผู้ใดจะไปกำจัดนั้นน่ะยากนะจงโหยก็จริงว่าแล้วเราจะคิดประการใดดีจึงจะกำจัดเต็งนายนี้เสียได้เกียงอุยก็จริงว่าถ้าท่านคิดที่จะกำจัดเต็งนายเสียนั้นก็ง่ายหรอกแต่ถ้าว่าจะทำตามอำเภอใจบัดนี้ก็เห็นว่าเบาความนะยังไม่ชอบกลขอให้ท่านมีหนังสือไปถึงสุมาเจียวมหาอุปราชว่าเต็งนายคิดขบฏให้สุมาเจียวแจ้งก่อนเมื่อใดสุมาเจียวตอบหนังสือมาให้เราคิดทำการกำจัดเสียนั่นแหละเมื่อนั้นเราก็จะคิดการได้มั่นคงและจึงค่อยคิดอ่านกลอุบายต่อภายหลังเกียงอุยกล่าวแนะดังนี้จงโหยก็เห็นชอบด้วยก็ใช้ฐานถือหนังสือไปแจ้งแก่สุมาเจียวตามถ้อยคำที่ได้ปรึกษากับเกียงอุยนี้ทุกประการที่เกียงอุยเอาตัวเองเข้าไปสารนิพัฒน์กับจงโหยนี่กล่าวโดยชัดเลยเพื่อเสฉวนโดยแท้เรียกว่าการของเกียงอุยสำเร็จไปขั้นหนึ่งละก็จงโหยมีหนังสือไปถึงสุมาเจียวแจ้งความในหนังสือนั้นก็เป็นความว่าเป็นนายขบฏแล้วแหละก็ปรึกษาคุณนายทั้งปวงทีเดียวว่าเป็นนายตีเสฉวนได้แล้วคิดการขบฏกำเริบชนิดจะนิ่งไว้นิดได้นานไปก็จะยกมาทำร้ายเราการปรึกษาเราก็เนื้อความขึ้นกราบทูลพระเจ้าโจฮวนพระเจ้าโจฮวนต้องเรียกว่ากษัตริย์ที่สุมาเจียวแต่งตั้งขึ้นเองเนี่ยได้แจ้งนั้นก็ทรงพระโกรธจึงให้มีหนังสือต่อไปถึงจงโหยให้คิดอ่านทำการกำจัดเป็นนายให้จงได้แล้วก็เกณฑ์ให้กาอุ้มถือพล30,000เป็นกองหน้าจะให้ยกไปทางเกี่ยมกกขณะนั้นกาอุ้มก็จึงว่ากับสุมาเจียวว่าเป็นนายกับจงโหยนั้นข้าพเจ้าว่าถ้อยทีว่าตัวดีอยู่ด้วยกันทั้งสองข้างเนี่ยซึ่งจงโหยบอกกล่าวโทษเป็นนายมาทางนี้เนี่ยข้าพเจ้าก็มีสงสัยอยู่กาอุ้มว่าอย่างนี้สุมาเจียวก็จึงว่าท่านอย่าวิตกเลยเมื่อไปถึงเมืองเตียงอันแล้วข้าพเจ้าจึงจะบอกให้ท่านเข้าใจสุมาเจียวก็เร่งให้กาอุ้มยกกองทัพไปแล้วก็เชิญเสด็จพระเจ้าโจฮวนยกทัพหลวงออกจากเมืองวีกบขณะนั้นมาใช้ก็มาบอกแก่จงโหยว่าบัดนี้กองทัพสุมาเจียวยกมาถึงเมืองเตียงอันแล้วก็จงโหยก็จึงให้หาเกียงอุยเข้ามาปรึกษาว่าเราจะคิดอ่านทำการกำจัดเต็งนายเสียนั้นจะทำประการใดดีเกียงอุยก็จึงว่าถ้าฉะนั้นขอให้หาอุยกวนมาปรึกษาด้วยคืออุยกวนนี่เป็นผู้กำกับทัพทั้งสองนี่อยู่โดยอำนาจตำแหน่งเกียงอุยแนะนำเช่นนี้และท่านจงให้อุยกวนเนี่ยยกทหารไปทำการกำจัดเต็งนายเสียเมื่อเต็งนายรู้ว่าอุยกวนยกไปก็จะมีความโกรธดีร้ายก็จะต้องยกทหารมาต่อสู้กับอุยกวนและอุยกวนนั้นฝีมืออ่อนเห็นจะสู้เต็งนายนี้ได้เต็งนายก็จะฆ่าอุยกวนเสียและภายหลังท่านจึงยกฐานเข้าไปทำการกำจัดเต็งนายเมื่อเป็นชนิดก็จะหาที่ครหานินทาแก่ท่านนี้ได้เกียงอุยตอนนี้สนิทกับจงโหยอย่างมากจนกล่าวแม้ได้เช่นนี้เลยเพราะเกียงอุยก็รู้ดีอยู่ว่าจงโหยนั้นก็ไม่ได้มีความปรารถนาดีต่อเต็งนายอยู่เลยจงโหยเห็นชอบด้วยกับแผนนี้ก็จึงเรียกหาอุยกวนเข้ามาปรึกษาให้ยกกองทัพไปอุยกวนก็รับคำลามาจัดแจงทหารยกไปเพื่อกำจัด
เป็นไงล่ะแต่ขณะนั้นทหารคนได้เข้ามาว่าแกอุยกวนว่าซึ่งจงหวยจะให้ท่านยกทหารไปกำจัดเป็นไงบัดนี้ความจริงนั้นจงหวยนะหวังที่จะให้เป็นไงนะฆ่าท่านเสียด้วยปรารถนาจะเอาผิดเป็นไงเท่านั้นหรอกจงหวยแกล้งทำอุบายทางนี้ข้าพเจ้าแจ้งอยู่ขอท่านดำริดูให้เห็นก่อนอย่าเพิ่งยกทหารล่วงไปนี่ทหารคนหนึ่งไม่ปรากฏชื่อนามเข้ามาบอกกล่าวแก่อุยกวนเช่นนี้ก็รู้ทหารผู้นี้มีปัญญาล้ำลึกทีเดียวแต่อุยกวนนั้นก็ตอบว่าท่านอย่าปรารภเลยเราคิดอุบายได้ตลอดอยู่แล้วอุยกวนก็แต่งหนังสือ3 ฉบับเป็นใจความว่าบัดนี้เป็นไงคิดมิชอบพระเจ้าจงหวนมีรับสั่งมาให้เรายกมากำจัดเสียนี่อุยกวนก็ทำเหมือนที่คนก่อนๆทำแอบอ้างรับสั่งเหมือนกันว่าพระเจ้าจงหวนมีรับสั่งมาให้เรากำจัดเสียแต่ถามทั้งปวงซึ่งหามีความผิดด้วยไม่ก็หาให้ทำอันตรายไม่ถ้าผู้ใดเข้านอบนอบต่อเราโดยปกติก็จะทนุบำรุงผู้นั้นตามความชอบแม้ผู้ใดไม่มาคำนับกลับไปเป็นพวกเป็นนายก็จะจับตัวมาประหารชีวิตเสียนี่อุยกวนคิดว่าตนชนะแน่ด้วยอุบายนี้แต่งหนังสือเสร็จแล้วก็ฐานรีบถือเข้าไปในเมืองกินกกแต่ในเวลากลางคืนแล้วอุยกวนนั้นก็ยกกองทัพตามเข้าไปเริ่มกระทำสงครามจิตวิทยาก่อนเช่นนั้นคือส่งหนังสือเข้าไปในเมืองทหารทั้งปวงในเมืองกินกบแจ้งดังนั้นนี่ครั้นรุ่งเช้าก็รู้ว่าอุยกวนมาถึงต่างก็ชวนกันออกไปคำนับอุยกวนสิ้นสิถึงฝ่ายเป็นนายนอนหลับอยู่ไม่ได้รู้ตัวอุยกวนก็คุมทหารประมาณ70 คนรีบเข้าไปยังที่อยู่แล้วก็ร้องว่าบัดนี้เราถือรับสั่งมาให้กำจัดเป็นไงพ่อลูกเสียนี่ต้องเป็นไงพ่อลูกเด็กเป็นไงเต็งตงเป็นไงดีก็ตกใจลุกขึ้นจากที่นอนจะถามดูให้รู้ดีรู้ร้ายประการใดก็ไม่ทันจะได้ถามอุยกวนสั่งฐานให้จับตัวมัดใส่เกวียนจองจำเลยเป็นตงผู้เป็นบุตรรู้ตกใจวิ่งมาจะถามเหตุผลนี้พวงทหารก็กลัวกันก็จับตัวมัดใส่เกวียนจองจำไปเสียด้วยกันนี่เป็นไงเป็นตงไม่มีโอกาสขณะนั้นคนสนิทของเป็นไงรู้ก็ตกใจต่างก็ชวนกันจับเครื่องศาสตราวุธวิ่งออกมาจะเข้ารบชิงตัวเป็นไงเป็นตงพ่อลูกละก็ได้เห็นกองทัพจงโหยยกฐานหนุนมาถึงทันเข้าก็กลัวพากันแตกตื่นกระจายไปจงโหยเห็นเป็นนายเป็นตงพ่อลูกถูกมัดอยู่ในเกวียนจองจำเช่นนั้นก็คันทวนตีที่ศีรษะเป็นไงแล้วก็ด่าว่าไอ้ลูกชาวนามึงมาทำโอหังตั้งตัวเป็นใหญ่มิได้ยำเกรงถึงเพียงนี้ควรแล้วหรือนี่เกียงอุยนั้นก็พลอยเยาะขึ้นว่าวันนี้ท่านถึงที่แล้วหรือจึงมาในเกวียนจำเหตุใดมิทำการแก้ตัวไปล่ะเป็นไงมีความโกรธเป็นกำลังก็ด่าว่าเกียงอุยเป็นข้อหยาบช้าหลายประการฝ่ายจงโหยก็สั่งให้ทหารคุมเอาตัวเป็นไงพ่อลูกส่งให้แก่สุมาเจียวแล้วก็พาอุยกวนกับเกียงอุยเข้าไปในเมืองเสฉวนแล้วก็จึงให้ริบทรัพย์สิ่งของทั้งปวงของเป็นไงซึ่งได้ไว้นั้นทั้งหมดและฐานทั้งปวงก็เข้ามานอบอยู่ด้วยจงโหยสิ้นและขณะนั้นล่ะจงโหยเองนั่นแหละไม่ใช่เป็นไงหรอกที่มีใจกำเริบเนี่ยขณะนั้นจงโหยก็มีใจกำเริบจึงว่าแกเกียงอุยว่า
วาสนาเราลูกผู้ชายตัวนี้ตายก็ได้สำเร็จความปรารถนาทุกประการจงโวยกล่าวดังนี้เกียงอุยก็จึงว่าอันวาสนาของท่านข้าพเจ้าเห็นประจักษ์ปรากฏอยู่แล้วตัวท่านทำความชอบครั้งนี้ก็นักหนาบุตรของท่านก็2 คนก็ยังหาความชอบนี้ได้ซึ่งท่านจะทำการเอาความชอบสืบไปนั้นขอยกให้บุตรท่านทำการเอาความชอบเถอะท่านอุตส่าห์ทำการมาทั้งนี้ก็ปรารถนาออกตัวอยู่ให้เป็นสุขก็ได้สำเร็จประโยชน์แล้วจะทำการสืบไปอีกใหญ่เราเกียงอุยกล่าวดังนี้จงโวยก็คือว่าตัวเราอายุยังไม่ถึง40ปรารถนาจะคิดการได้ใหญ่หลวงต่อไปอีกให้ปรากฏชื่อไว้นี่คำว่าใหญ่หลวงคำนี้เป็นคำสงวนไว้โดยเฉพาะสำหรับพงศาวดารจีนคือการตั้งตัวเป็นกษัตริย์นั่นเองปรารถนาจะคิดการให้ใหญ่หลวงต่อไปอีกให้ปรากฏชื่อไว้อันจะละความเพียรเช่นนั้นมิได้คือจงโหยยังจะไม่หยุดการเกียงอุยนะให้จงโหยหยุดเพียงนี้ให้บุตรชายทำต่อแต่จงโหยบอกไม่หยุดเกียงอุยก็จึงว่าถ้าท่านมีความปรารถนาดังนั้นข้าพเจ้าก็เห็นวาสนาท่านมากอยู่สมควรแล้วบัดนี้ฐานทั้งปวงก็พรักพร้อมถึงท่านจะคิดสิ่งใดก็จะสำเร็จขอให้เร่งคิดทำการตามแผนซึ่งข้าพเจ้าให้แก่ท่านนั้นเถิดจงโหยฟังเกียงอุยว่าชนิดต้องน้ำใจตนยิ่งนักด้วยตนปรารถนาการอันใหญ่หลวงอยู่ก็ตบมือหัวเราะทีเดียวแล้วก็จริงว่าท่านมีเจรจาสิ่งใดก็รู้อัธยาศัยต้องใจเราทุกประการและแต่นั้นไปจงโหยก็ปรึกษาหารือกับเกียงอุยที่จะทำการนั้นทั้งกลางวันกลางคืนนี้ได้ขาดเกียงอุยก็ลอบให้หนังสือไปถึงพระเจ้าเล่าเซียนว่าพระองค์อุตส่าห์กลั้นพระทัยทนทรมานอยู่ก่อนเถิดข้าพเจ้าจะคิดแก้ไขเอาราชสมบัติคืนให้แก่พระองค์ให้จงได้ตลอดชีวิตเกียงอุยรบมาอย่างโชคโชนรบคู่กับขงเบ่งมหาอุปราชแห่งเสฉวนมานั้นก็เป็นหลายครั้งรบโดยตนเองเป็นแม่ทัพใหญ่นำกรีธาทัพเข้าสู่วิภพโลกเอียงนี่ก็เป็น8-9 ครั้งรบด้วยฝีมือไม่ประสบผลบัดนี้เกียงอุยใช้สติปัญญาทำลายการคืบคลานเข้ามาได้ชะนี้แล้วทำลายเต็งนายเต็งตงได้แล้วและบัดนี้เกียงอุยกำลังจะทำลายจงโหยต่อไปล่ะทีนี้ฝ่ายสุมาเจียวให้คนถือหนังสือถึงจงโหยว่าบัดนี้เรามีความวิตกถึงท่านกลัวว่าจะยกไปกำจัดเต็งนายนั้นจะไม่ได้สะดวกจึงยกกองทัพมาตั้งรออยู่ณเมืองเปียงอันถ้าราชการขัดเคืองประการใดก็ให้บอกไปจะยกฐานรีบมาช่วยนี่หนังสือสุมาเจียวมาอย่างนี้จงโหยได้แจ้งเช่นนั้นก็ตนได้เสฉวนแล้วได้ซ้ำสองจงโหยก็ปรึกษากับเกียงอุยทีเดียวว่ามหาอุปราชก็รู้อยู่ว่าเรายกมาครั้งนี้ถ้าแกล้ทหารก็มากกว่าเต็งนายถึง2-3 เท่าเหตุไหนมหาอุปราชจึงยกทหารหนุนมาตั้งประทับหลังอยู่เราชายรอยสุมาเจียวมหาอุปราชจะต้องมีความสงสัยไม่ไว้ใจเราจึงยกฐานมาสกัดไว้ทางนี้เราประหลาดใจนะหรือทำเห็นประการใดเกียงอุยก็จึงว่า
ท่านกริ่งใจนั้นก็ชอบอยู่ข้าพเจ้ามาคิดเห็นว่าอันธรรมดานายมีความสงสัยบ่าวชะนี้แล้วก็ย่อมมีอันตรายมาถึงเป็นมั่นคงเหมือนหนึ่งเป็นนายนั้นก็ถึงแก่ความตายขอท่านเร่งรำพึงดูเถิดเกียงอุยใส่ไฟเข้าไปอย่างนี้เลยจงหัวได้ฟังก็จึงว่าท่านว่านี้ชอบนะเราก็วิตกอยู่ถ้าฉะนั้นแล้วจะนิ่งคอยตายอยู่ชะนี้ต้องการอันใดเราก็จะคิดทำการต่อไปตั้งตัวให้ได้นี่ไงหลุดคำนี้ออกมาเลยตั้งตัวให้ได้แม้เดชะวาสนาก็จะได้ราชสมบัติถ้ามิสำเร็จเหมือนคิดก็จะกลับเข้าตั้งอยู่ในเมืองเสฉวนอย่างเล่าปีเท่านี้จะมิได้เจียวหรือเกียงอุยก็จึงว่าถ้าท่านคิดดังนี้แล้วขอให้แต่งเป็นหนังสือของพระนางกวยไทยเฮาผู้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าโจยอยให้มาถึงฐานทั้งปวงว่าสุมาเจียวหาความกตัญญูไม่จับเอาพระเจ้าโจมอฆ่าเสียชิงเอาราชสมบัติให้แก่ผู้อื่นจึงได้รับความเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินก็ด้วยเหตุทั้งนี้ขอให้ฐานนั้นผู้มีความกตัญญูสนองคุณเจ้าช่วยกันคิดอ่านกำจัดสุมาเจียวเสียถึงแม้ว่าทหารทั้งปวงไม่เห็นด้วยก็แล้วไปแต่ว่าให้ประกาศไว้ให้เป็นทีอันกำลังปัญญาความคิดของท่านผู้เดียวแม้จะคิดเอาเมืองวีกกก็เห็นจะได้ไม่ยากนักดอกเกียงอุยกล่าวดังนี้วางแผนในเช่นนี้คือการทำลายต่อไปนั่นเองจงหัวได้ฟังนั้นก็จริงว่าถ้าฉะนั้นท่านจงยกทหารไปเป็นกองหน้าเถิดแม้สำเร็จการดังความปรารถนาเราแล้วก็จะแบ่งปันกันอยู่ให้เป็นสุขตามวาสนาของเราเกียงอุยก็จริงว่าอันตัวข้าพเจ้านี้ก็จะตั้งใจทำการอาสาสนองคุณของท่านให้ได้แต่ถ้าวิตกอยู่ในทักแกล้ทหารของท่านจะไม่เป็นใจให้ข้าพเจ้าบังคับบัญชาว่ากล่าวในกิจการทั้งปวงจงโวยก็จริงว่าท่านอย่าปรารภเลยรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันตรุษแล้วจะเรียกหาทหารทั้งปวงมาเสพสุราให้พร้อมกันและเราจะว่ากล่าวเสียให้ทหารทั้งปวงนั้นอยู่ในบังคับท่านให้เด็ดขาดถ้าผู้ใดขัดแข็งอยู่ก็จะฆ่าเสียเกียงอุ๋ยได้ฟังนั้นก็มีความยินดีครั้นรุ่งเช้าจงโฮยก็เรียกหาคุณนางทั้งปวงก็มาเสพสุราขณะเมื่อคุณนางทั้งปวงนั่งเสพสุราอยู่พร้อมกันนั้นจงโฮยก็ชูจอกสุราขึ้นแล้วก็ร้องไห้ทหารทั้งปวงนั้นก็สงสัยก็ถามว่าท่านร้องไห้ด้วยเหตุอันใดจงโฮยก็บอกว่าบัดนี้พระนางกวยไทยเฮามีหนังสือมาถึงเราให้บอกแก่ท่านทั้งปวงว่าสุมาเจียวมีใจกำเริบคิดการใหญ่หลวงฆ่าพระเจ้าโจมอเสียปรารถนาจะชิงราชสมบัติตั้งตัวเป็นใหญ่ขอให้ฐานทั้งปวงมีความกตัญญูต่อเจ้าช่วยกันกำจัดสุมาเจียวเสียเหตุฉะนี้เราจึงร้องไห้เพราะมีใจเจ็บร้อนด้วยแผ่นดินท่านทั้งปวงก็เป็นข้าของพระเจ้าโจมอมาก่อนจะมีความเจ็บร้อนด้วยข้าพเจ้ากระทำตามรับสั่งหรือจะมิทำประการใดจงโหยกล่าวอย่างนี้นี่คือแผนของเกียงอุยทหารทั้งปวงได้ฟังก็ตกใจแต่ก็ชวนกันนิ่งก้มหน้ากันไปเสียทุกผู้